ถ้าเพื่อนๆถ่ายภาพบุคคลหรือว่าภาพอะไรก็ตามแล้วต้องการที่จะเอาไปตัดพื้นหลังออกพร้อมกันทั้งหมดหรืออาจจะเอาไปเปลี่ยนพื้นหลังเดี๋ยวคลิปนี้ผมพาทำกับ CapCut บนเว็บครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับกลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut อีกแล้วครับสำหรับในคลิปนี้ยังอยู่ที่เรื่องของ CapCut บนเว็บนะครับมีเพื่อนได้สอบถามกันเข้ามาครับว่ามีภาพหลายๆภาพแล้วอยากจะตัดพื้นหลังออกไปทีเดียวหรืออาจจะเปลี่ยนสีพื้นหลังไปทีเดียวหลายๆภาพจะทำอย่างไรเดี๋ยวในคลิปนี้ผมพาเพื่อนๆไปลองทำใน CapCut บนเว็บกันครับครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆก็ต้องเตรียมภาพซะก่อนครับสมมุติว่าผมมีภาพสักประมาณนี้นะครับเป็นภาพถ่ายพอร์เทรตนะครับเพื่อนๆสามารถใช้วิธีการนี้ในการเอาไปประยุกต์ใช้ในการทำบัตรนักเรียนหรือว่าบัตรพนักงานได้เลยนะครับในคลิปนี้ผมจะใช้ Google Chrome นะครับให้เพื่อนๆไปเปิด Google Chrome จากนั้นก็พิมพ์ค้นหาว่า CapCut ได้เลยครับจากนั้นเราก็เข้าเว็บ CapCut ได้เลยครับเมื่อเพื่อนๆเข้ามาสู่หน้านี้แล้วนะครับเราก็ไปลองใช้ CapCut ออนไลน์แบบนี้นะครับในคลิปนี้ผมจะเข้าสู่ระบบด้วยการเชื่อมผ่าน TikTok นะครับผมก็กดเข้าไป TikTok แล้วก็รอให้เขาทำการยืนยันนะครับในส่วนนี้บางเครื่องที่ยังไม่เคยเข้าก็อาจจะต้องกดอนุมัติก่อนนั่นเองครับจากนั้นเพื่อนๆก็กดไปที่หน้าหลักของ CapCut นะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ออกจากระบบก็สามารถที่จะใช้งานต่อเนื่องได้เลยครับเมนูนี้จะอยู่ที่คำว่าเครื่องมือ Magic เหมือนเดิมครับเรายังอยู่ในส่วนของรูปภาพให้เพื่อนๆไปที่คำว่าสำหรับรูปภาพ ข้างๆกันของลบพื้นหลังนะครับจะมีคำว่าแก้ไขแบบกลุ่มเพื่อนๆกดตรงนี้เข้าไปเลยครับจากนั้นเราก็เอาภาพที่เราต้องการที่จะเอาไปลบพื้นหลังหรือว่าเอาไปจัดการเหมือนกันเยอะๆมาใส่นะครับอาจจะกดที่อัปโหลดตรงนี้หรือเราอาจจะคลิกเลือกนะครับ Ctrl A แล้วก็ลากลงมาใส่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับเขาก็จะทำการอัปโหลดขึ้นไปแล้วก็ประมวลผลนะครับซึ่งค่าที่กำหนดไว้พื้นฐานอันแรกสุดเขาจะลบพื้นหลังออกทีเดียวเลยนะครับสังเกตไหมครับว่าเริ่มมีการลบพื้นหลังออกแล้วนะครับแบบนี้ก็ได้ทุกภาพแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะเอาภาพที่ไม่มีพื้นหลังแบบนี้ไปใช้งานได้เลยเพื่อนๆก็สามารถที่จะดาวน์โหลดทั้งหมดตรงนี้เลยก็ได้นะครับกดดาวน์โหลดทั้งหมดแล้วกดที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับซึ่งจะมีให้เพื่อนๆเลือกนะครับว่าอยากจะได้ภาพที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ผมเลือกเป็นทั้งหมดเลยแล้วกันในรูปแบบถ้าอยากได้ความโปร่งใสก็เหมือนเดิมครับให้ใช้เป็นไฟล์นามสกุล PNG แล้วก็อย่าลืมติ๊กคำว่าพื้นหลังโปร่งใสด้วยนะครับในส่วนขนาดนี้นะครับเริ่มต้นจะอยู่ที่ 0.5x นะครับแต่ว่าค่าdefault หรือว่าค่าพื้นฐานเขาจะอยู่ที่ 1x ตรงนี้ผมก็ 2,000 กว่าก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็กดคำว่าดาวน์โหลดนะครับจากนั้นเพื่อนๆก็เลือกตรงที่เพื่อนๆจะต้องการเก็บนะครับสมมุติผมก็เซฟไว้ตรงนี้กดเซฟครับเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเข้าไปดูไฟล์นะครับจะเป็นไฟล์ที่เป็นนามสกุล .zip นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะแตกไฟล์ปกติทั่วไปเลยนะครับถ้าเป็นในส่วนของ Windows ก็คลิกขวา Extract นะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของ Mac ก็ง่ายเลยดับเบิลคลิกเขาก็จะแตกไฟล์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้โฟลเดอร์ออกมาแบบนี้นะครับภาพก็เหมือนเดิมครับสามารถตัดได้ค่อนข้างคมเลยทีเดียวนะครับแบบนี้ครับก็ได้ใช้งานได้เลยนะครับส่วนนี้เพื่อนๆก็สามารถเอาไปใส่ในปกคลิปหรือเอาไปใส่ในส่วนที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับต่อไปเดี๋ยวเราลองกลับไปแก้ไขเราอยากจะเปลี่ยนสีพื้นหลังทั้งหมดในนี้นะครับตรงนี้ก็กดกลับนะครับกดออกสมมุติว่าเราอยากได้สีขาวเรากดคำว่าสีขาวพื้นหลังจากที่เป็นโปร่งใสก็จะกลายเป็นสีขาวทั้งหมดหรือเราสามารถกดดูทั้งหมดตรงนี้ก็ได้นะครับซึ่งก็มีสีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะครับส่วนที่เป็นมาตรฐานก็จะเป็นสีฟ้านะครับหลายๆคนก็ชอบใช้เอาไปเป็นภาพพื้นหลังเกี่ยวกับภาพบุคคลหรือว่าภาพติดบัตรนั่นเองตรงนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับมีอย่างหนึ่งที่เราสามารถจัดการได้อีกตรงพื้นหลังก็ตามที่เล่าสู่กันฟังไปเมื่อสักครู่แล้วก็มีสามารถกำหนดขนาดได้ด้วยนะครับว่าเราอยากจะกำหนดขนาดภาพทั้งหมดเป็นขนาดเท่าไหร่นะครับซึ่งหลายคนก็ชอบที่จะเอาไปใส่ในแพลตฟอร์มของ
เป็นโพสต์ของ Facebook หรือว่าสตอรี่ของ IG นะครับเราก็แตะเข้าไปเลยนะครับภาพเขาก็จะปรับขนาดให้นะครับเหลือ 1080 คูณ 1920 พิกเซลแบบนี้นะครับหรือถ้าปรับแล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเคเพื่อนๆสามารถกดย้อนกลับตรงนี้เป็นการยกเลิกแล้วก็จะกลับสู่ขนาดดั้งเดิมนั่นเองครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะนำภาพที่เพื่อนๆทำแบบนี้ทั้งหมดไปใช้งานได้ทีเดียวเลยนั่นเองครับก็จะเป็นการลดขั้นตอนหรือว่าลดเวลาในการแก้ไขภาพทีเดียวหลายๆภาพไปได้ค่อนข้างเยอะเลยนั่นเองครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ